สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูมิพักนะครับผมเทปที่3แล้วยังนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลยไม่ภูมิเฮ้ยโอ้โหอะไรนั่งอยู่ที่เดิมอะไรพี่ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูมิพักนะครับผมอย่างที่รู้กันนะครับผมว่าช่วงนี้เราไม่มีเวลาไปเที่ยวนะครับใช่ครับเราก็เลยต้องขอมอบตัวนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงนี่จะเป็นเทปแรกของปี 2026 หรอก่อนอื่นเลยนะครับ Happy New Year ปี 2026 นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับปีนี้อยากทำอะไรอยากเริ่มต้นทำอะไรขอให้ได้ทำนะครับตามที่คาดหวังไว้นะครับขอให้มีความสุขดั่งใจหวังนะครับแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับผมขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความรักดีๆร่ำรวยเงินทองครับอะไรหลายๆก็ทิ้งไว้กับปีเก่านะครับผม Happy New Year นะครับ Happy New Year 2026 นะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเช่นกันนะครับอย่างที่รู้กันเราบอกไปแล้วว่าเราช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเราถ่ายซีรีส์อยู่เทปนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงความประทับใจของปี 2025 ที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างปี 2025 ที่ผ่านมาภูมิพักมีที่ไหนบ้างพูดตรงๆเลยก็คือจำไม่ได้ไหว้พระ9วัดไหว้พระ9วัดไหว้พระ9วัดอุ้ยพูดถึงนะปีนี้ไปไหมไปสิครับไปเราต้องเรียนเชิญพี่อาร์ตมาอีกไหมเฮ้ยแต่ว่าพระอยุธยาเร็วกว่านะเพิ่งไปใกล้ๆกันหมดใช่มันใกล้หมดเลยแต่เราเพิ่งไปเราไปอยุธยากันมาเราไปถ่ายงานด้วยเราไปไหว้แค่ศาลหลักเมืองกับอีกวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเปลี่ยนฟิลบ้างละกันปีนี้นะไปต่างจังหวัดบ้างปกติทุกปีเราก็จะเป็นรูทเดิมๆ EP 19นะโหเราก็ทำมาหลาย EP เหมือนกันนะ20กว่า EP อยู่นะ EP 20ปารีสโอ้อยากให้พูดทุกวันนี้เขายังไม่จ่ายตังค์เราปารีสตอนนั้นไปแฟนมีตใช่ไหมใช่ดีใจนะได้เจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่ยุโรปเราดีใจมากดีใจมากจริงๆแต่ผู้จัดงานยังไม่จ่ายตังค์เรานะทุกวันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราแบบว่ามีความสุขได้คือเราได้เจอแฟนๆใช่คืออันนั้นมีความสุขมากๆไม่เป็นไรถือว่าใช่ไม่เป็นไรคือครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไปด้วยกันได้มีโอกาสไปด้วยกันไปทำไปเจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่โซนยุโรปด้วยกันน่ารักมากทุกคนน่ารักมากๆถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บอยู่เพราะว่าตอนไปถึงจำได้เลยโทรเคลียร์บัตรเครดิตขอรูดแอดวานซ์จ่ายค่าห้องพักที่เป็นคนจ่ายโดยบัตรตัวเองไม่ทันเปิดห้องกันตอนนี้คือห้องแบบรวมทีมงานรวมทุกคนไงของพี่แล้วเขาคืนป่ะค่าบาทเขาก็ไม่คืนด้วยหรงงเลยก็เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ถือว่าเป็นประสบการณ์แต่ว่าถามว่าสิ่งหนึ่งที่คิดว่าจ่ายเงินไปเราคุ้มค่ามากๆคือการได้ไปกับภูมิได้ไปกับทีมงานได้เจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับอันนี้คือสิ่งที่คุ้มค่าเอาพูดจริงๆเงินหาใหม่มันหาใหม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ควรเสียแต่ก็ไม่ควรเสียจริงมันเยอะมากแล้วทีมงานที่เอาไปคือแบบเราก็แบบไม่อยากให้เขาแบบต้องมาเจ็บแทนเราคือเรามีความสุขมากที่ได้ไปต้องบอกก็มีความสุขอันนี้มีความสุขจริงแต่ว่าอันนี้มันผ่านมานานเป็นปีแล้วเลยเล่าให้ฟังว่าทุกคนรู้ไหมว่าที่เราอยู่กันอ่ะหมายถึงว่าห้องพักอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะห้องเตรียมตัวก่อนจะขึ้นโชว์อ่ะพี่ทุกคนครับคือมันเป็นเหมือนห้องเก็บของหรืออะไรไม่รู้ตู้เย็นก็นึกว่าจะมีแบบว่าน้ำเตรียมให้หน่อยไม่เป็นตู้เย็นที่แบบมีขวดน้ำเก่าๆมีใครก็ไม่รู้อ่ะซึ่งวันนั้นไม่รู้พี่ป๋อมไปแล้วอยู่ๆเขาอยากเอาพวกอาหารแห้งอาหารซองที่แบบว่าเป็นอาหารไทยไปเขาเตรียมไปก็คือเหมือนเปิดท้ายขายของกินกันอ่ะเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับใช่แล้วไม่มีของกินไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลยคือพักเที่ยงต้องไปกินข้าวคือสรุปคือให้ทีมงานเราเดินไปซื้อฟาสต์ฟู้ดฝั่งตรงข้ามกลับมาให้ทีมงานเขาด้วยแล้วก็นั่งกินกันบนพื้นเราไม่มีน้ำกินนะตอนนั้นไม่มีน้ำกินต้องไปซื้อน้ำโอ้โหแล้วในตู้เย็นมีคุกกี้หรือว่าขนมเก่าๆอะไรไม่รู้ถ้วยนึงยังจำได้อยู่เลยค้างอยู่ที่นั่นห้องแต่งหน้าแต่งตัวรวมกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยไม่พอนะครับโดนไล่ที่ของพนักงานของเวนิวนั้นใช่ครับซึ่งเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเราก็งงว่าเอาใจกูไปไหนใช่แล้วรู้ไหมครับว่าหลังจากนั้นน่ะที่เราโดนไล่ที่ออกไปเราไปอยู่ไหนกันทุกคนครับเราอยู่กันหลังเวทีครับคือถามว่ามีเก้าอี้ไหมไม่มีทุกคนเรานั่งพื้นกันหมดเนี่ยภูมินอนอยู่ที่พื้นอยู่อย่างเงี้ยนอนรอว่าเราออกไปเมื่อไหร่แล้วรออะไรเงี้ยแล้วภาพที่เห็นคือพี่แอมนั่งหลับอยู่นอนกันเกินกาดที่พื้นนะครับข้างหลังเวทีที่เราออกไปโชว์นะความสวยงามทุกคนด้วยใช่ครับทุกคนเป็นคนง่ายแต่ก็ประทับใจนะมันว่าเราเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็เรื่องนี้ก็คงเล่าให้ลูกให้หลานให้ได้ฟังได้นอกจากนั้นคือเราได้ไปเที่ยวกันไงพี่ใช่ได้ไปเที่ยวว่าโอเคช่างมันไปไม่เป็นไรใช่เขาครั้งหนึ่งเคยได้ไปปารีสนะสำหรับภูมินะมันคือแบบโอ้โหไม่เคยได้ไป EP 21 Behind the Scene ไม่มีอะไรเนาะวันนั้นถ่ายไม่มีอะไรถ่ายวันถ่ายตึกแดงเป็นยังไงเป็นจุดเริ่มต้นที่ภูมิซื้อโมเดลเริ่มมาจากตรงนั้นใช่เริ่มจากตรงนั้นเลยรู้สึกว่ามันน่ารักแต่ตอนนี้โมเดลยังวางค้างอยู่ยังไม่ได้ออกมาโชว์เลยยังอยู่ในกล่องใช่ครับซื้ออะไรนะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมดีนะว่าตึกแดงคิดว่ามันเจ๋งมากเลยนะแต่ต้องมีเวลาเดินนิดนึงต้องมีเวลาเดินตอนนี้เริ่มมาแล้วความทรงจำเริ่มEP 23ครับกอล์ฟซิมนะฮะพาไปตีซิมนะครับผมอันนี้พี่
พาไปพงไปตีกอล์ฟใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ เป็นครั้งแรกที่เรารู้ว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เรา ทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริง เอ้ย24บูเอลเฟนอันนี้เราไปกันมาที่เชียงใหม่จำได้ปะ ๆจำได้ ที่เราไปเรียนทำอาหารที่เชียงใหม่ ใช่ แล้วเราก็กลับมากินแต่ร้านอาหารเขาอร่อยนะแล้วชิลด้วยอยู่กลางเมืองเลย25สวัสดีปีใหม่ไทยอยุธยาอ๋อ เอาจำได้เลยที่เราเดินถนนยาวๆไปไหว้พระกัน ไก่มาก สุด ร้อนมากแล้วเป็นวันที่แผ่นดินไหวอะ ใช่ ใช่ เป็นวันที่แผ่นดินไหว หลอนมาก โโตอน นะ นั้น เพราะ แบบ โทรกันยับเลยอะ ใช่ โทรหาที่บ้านโทรหาอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกกูไม่รู้ได้ว่าแผ่นดินไหวอะคือแบบเข้าใจว่าไหวคือแผ่นดินไหวปกตินะแบบว่าเราไม่รู้ ใช่เราอยู่ ล ที่โล่งไงเราอยู่ที่โล่งมันเลยไม่รู้สึกอะ แล้วก็เข้าใจว่าแผ่นดินไหวคือ นึกว่าเป็นน้อยๆนะเริ่มเห็นโซเชียลเริ่มแบบเฮ้ย มันไม่ธรรมดาแล้ว มันไม่ธรรมดาแล้ว ลมแบบ ใช่แบบโอ้โห เออ ตกใจมากนะตอนนั้นอะแต่ว่าพอคนไม่รู้เรื่องแผ่นดินไหวอะเหมือนกับว่า ไม่ เขา คน จะ ไทยเราอะเอาจริงๆนะใครจะไปคิดว่าจะมีแผ่นดินไหวใช่ปะ เขาใจว่ามึนหัวกันหมดเลยนะตอนนั้นอะ ใครเป็นใครก็ตั้งตัวไม่ทันถูกปะล่ะ อ่ะ 26ทำเล็บเจลอ่ะช่วงนี้เจลบอยมาแรงอะ เจลบอยมา เจ แล้ ล ว บอยมาแรงเจลบอยมาแรงก็เลยลองไปทำเล็บดูบ้าง นอกจากทำเล็บแล้วปูก็ยังทำดาวเปิมครั้งแรก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น พร้อมกันเลย เป็นตราบาปที่ว่าเราจะไม่ทำดาวเปิมอีกแล้วนะครับผม ช่วงนั้นมาแรงจริงแต่เราอยากทำอยู่แล้วดิใช่ไหม อยาก ล่ะ ทำอยากทำมาก ตอนนั้นอะ ถ้าถามว่ากลับไปทำอีกไหมก็ไม่คิดจะทำอีกแล้วนะ ตอนลบอ่ะคงกลัวใช้ชีวิตมาไม่เคยรู้สึกว่าเล็บมันบางอ่ะแต่พอมันเจียออกอะครับแล้วใช่แล้วมันรู้สึกแบบว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนมันบางจนแบบจะถึงเนื้ออยู่แล้วก็เลยไม่กล้า ใช่ ไม่กล้าทำอีกเลย EP อ่ะ 27นะครับ Personal Color จะได้ ผมพูดจริงนะตั้งแต่ครั้งเนี้ยผมซื้อเสื้อสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินกรมครับเยอะมาก จำได้ว่าพี่เข้ากับสีน้ำเงินมากๆ แล้วก็มันเป็นช่วงที่พี่ไปเดินแฟชั่น ไปแฟชั่นวีค ที่ออฟไวท์ใช่ไหม ใช่ แล้วพี่ใส่สีน้ำเงินพอดี ใช่ ใช่แล้วมันเข้ามาก ใช่ก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลย อ๋อ ก็เลยแบบติดใส่สีน้ำเงินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใครอยากรู้อยากลองก็ไปลองได้นะครับผม เหรอครับ เอาพี่ลินบอกว่ามีแฟนคลับทำไมทำหรอ ใช่ คุยน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณมากนะครับทุกคน EP 28 Housewarming ที่ภูมิสอนก็เป็นการไปเยือนภูมิสอนครั้งแรก แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ ใช่เขา เรื่อง บอกแล้วนะว่าปีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วพี่ป๋องทำใหม่ก็เดี๋ยวรอดูว่าปีนี้เดี๋ยวเรากลับไปใหม่ EP อยุธยา 29 ตลาดน้ำอโยธยาเดินเล่นกินก๋วยเตี๋ยวเรือใช่เขาบอกว่าต้องแลกเป็นเปลือกหอยไปใช้จ่ายข้างในใช่ป่ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเนาะ EP 30 นะฮะก็ยังอยู่อยุธยาอยู่นะครับเล่นซื้อของฝากแวะกินกุ้งแม่น้ำวันเดียวกัน เซอร์ไพรส์ที่ว่าเป็นไข่เก่ง อ๋อไข่ตรงถนนใช่ไหม อ๋อ นี่ ไข่ต้มใช่ไหม นี่ โอ้โห อร่อยเล อย ร่อยมากลุงแกแบบว่าแกรู้เลยว่านาทีเท่านี้อยากได้แบบไหนแบบไหน ไข่สุกประมาณไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย เวียดนาม เวียดนาม แสดงว่าผมไม่ได้ดู EP นี้แน่เลยอ๋อจำได้แล้ว แล้วก็ไอ้ ไอ้ที่ผมจับไข่พี่ไง กาแฟไข่อะ ใช่โคตรอ้วนเลยดูดิ แต่ที่ชอบที่สุดของเวียดนามคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเวียดนามอะไอ้ที่บีบแบบส้มจี๊ดลงไปแล้วก็เป็นผงนัวเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยที่อร่อยมาก ชอบมาก เฝอก็อร่อยใช่ป่ะ เฝอก็อร่อย อันนี้อะไรนะอันนี้ก็อร่อยมากกาแฟไข่ อันนี้คือที่ไปกินแหนมเนือง มันคือหนัง เอ้ยเฝอ อันนี้ก็ เฝ เฝ อ อเนาะอร่อยมากคือเครื่องเทศเขามันแบบว่ากลมกล่อม EP 32 ครับ นี่ วิลล่าปาร์ตี้นะครับผม อ่า ก็เป็นวิลล่าที่ สนุก หัวหิน มากใช่ นะฮะ มีความสุขมาก วาบิซาบิ ใครจะไปแล้วแบบว่าบรรยากาศเลิศมาก คือที่ชอบคือสระว่ายน้ำในตัวบ้านซึ่งเป็นสระที่แบบว่าควบคุมอุณหภูมิอะ EP 33 ครับโตเกียวนะฮะเอ้ย อันนี้คือกลับมาจาก ผมไปปารีสมาไปแฟชั่นวีคที่ปารีส แล้วพี่ก็บินต่อ แล้วบิน ใช่ปะ ต่อจากปารีสมาโตเกียว โอ้โหสุด นะฮะสนุกเนาะญี่ปุ่นมันก็ของกินมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะแบบทุกอย่างมัน ใช่ อร่อยไปหมดเลยเนาะแล้วก็ทีมงานญี่ปุ่นก็พูดจริงๆนะทีมงานญี่ปุ่นเป็นทีมงานที่เป๊ะมากเนาะเป๊ะเรื่องเวลาเป๊ะทุกอย่างเป๊ะแบบอีก3นาทีเดินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเป๊ะจริงแต่ว่าแฟนคลับที่ญี่ปุ่นก็น่ารักทุกคนแล้วแฟนคลับก็จะมาแบบ ๆเงียบมากเงียบมาก 3-4 อะไรอะ สุพรรณบุรี อ๋อที่ไปยูสุก็นี่ใกล้จะเริ่มถ่ายแล้ว ใช่นี่ก็ ใกล้ เริ่ม จะเริ่มถ่า ถ่าย ย แล้วเริ่มเป็นช่วงที่ลดน้ำหนักแล้ว EP 35นะไปสุพรรณ ออกนอกบ้าน พิพิธภัณฑ์เนี่ยไอพิพิธภัณฑ์ เหมือนเวอร์มาก เวอร์มาก อ๋อ เวอร์มาก หลายจีนอะ ลูกหลานชาวจีน100% เป๊ะมากนะแต่ละห้องแต่ละอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่มันเจ๋งมากเลยเนาะ ใช่ รู้สึก ใช่ พอกลับมาเรารู้สึกแบบคอนเน็กถึงแบบ ancestor แบบสมัยก่อนอีกนิดนึงก็จะเป็นมู่หลานแล้วนะ แล้วก็ไปนั่งกิน กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปหอ 36 อัพภูมิไม่ได้พักเตรียมตัวอย่างหนัก อันนี้ เราจะกินในยากิ แล้วก็ไปเล่น ไม่กินเขาคุมลดหุ่นอยู่ เพิ่งกินมาแล้ว กินที่กุไรอร่อยนะอยากกินที่กุไรหม่าล่าเขาตอนนี้ก็แซ่บใช้ได้นะ เริ่มลงแล้ว เริ่ เริ่ ม ม ลงแล้ว ผอมแล้วเริ่มผอมแล้ว นี่ได้ใจป่ะท่านเนี่ยพี่จับปืนอ่ะ ไม่ได้ใช้ ไม่มีเหรอ ไม่มี ทำงานเสร็จก็พากันเที่ยวพากันเบียว อ่า อ๋อหลังงาน
ใช่ เราไปงานเจนมอนสเตอร์มาก่อนใช่ไหม นี่เป็น EP ที่เราหลอกกันมากเลยนะ จ เรา ริง แบบ ปกติแล้วหน้าสดมันคืออีกนิดนึง ที่แบบหล่อ อีกนิดนึงก็ปลาอ๋อแล้วเราก็ไปดูนิทรรศการ นี่ไงเป็น EP ที่ผมอยากได้ นี่ไงอยากได้แล้วตัวฟิกเกอร์อะแล้วก็ไปเล่นเกมเอาดีๆมันเหมือนจะไม่เหนื่อยนะสนุกเฉย โอ้โหสนุกมาก แต่หลังเริ่มหอบมาแล้ว ใช่ EP เซี่ยงไฮ้ 39ไปเซี่ยงไฮ้กินยับกินกันโอ้โหอัพภูมิพักมันเปลี่ยนเป็นอัพภูมิกินได้ไหมวะมีแต่กินแต่ก็ได้ไปเซี่ยงไฮ้เนาะแบบ ใช่ นานๆทีได้ไปเซี่ยงไฮ้แบบคู่กันเนาะแต่ว่า ใช่ ไปก็สนุกปกติไปเดี่ยวมันก็แบบแอบเงาๆนิดนึง เหงานะ ทีแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ย EP 40 Anniversary กินเลี้ยงฉลอง กินเลี้ยงฉลอง House of Emily ได้พาแม่ภูมิไปกินด้วย ใช่ ก็อร่อยดีนะBounce เบา EP 41 Bounce เบาส์ Bounce คือเอ็มพอร์เทีย กระโดด ที่ภูมิกระโดดเอาหัวทิม หั กั ว บ ทะลุหัวเจาะ เจาะกับที่คาดผม ใช่มันจะเป็นแผลเป็นอยู่ครับแต่ไม่เยอะมันเล็กๆก็เหมือนแบบรอยขูดแล้วเลือดออกอะครับ มันเหนื่อยอยู่แล้วดี เหนื่อย เหนื่อยเลยอ่ะ แต่ว่ามีฉากที่ขำมากคือตอนที่มึงขับร้าน อ๋อพี่รับ พี่ลาที่เป็น ตลกอะ อันนั้นตลกมากอ่ะเฮ้ยเป็น1 ปีที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะ ใช่ 20 กว่า EP อ่ะก็หวังว่าในปีนี้ทุกคนจะอยู่ด้วยกันต่อไป ใช่ สนุกด้วยกันต่อไปเนาะก็ปีนี้ก็หวังว่าจะได้พักมากขึ้น ใช่ หวังว่านะได้ไปในหลาย ๆ ที่ที่อาจจะยังไม่เคยไปที่จริง ๆ ไปพักจริง ๆ แบบไม่ต้องทำงานเนาะฝากคนด้วยนะครับ ลืมเปิดดูอยู่ ปิดแม่งเลยขอบคุณที่ติดตามมาภูมิพักมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็อยากให้ไปเที่ยวไหนอยากให้ไปทำอะไรก็ลองพิมพ์เป็นไอเดียกันเข้ามาได้นะครับ ได้เลยครับถ้าอันไหนมันแบบว่ามันไปได้เราจะไปตามที่ทุกคน ใช่แล้ว คอมเมนต์มานะครับผม ครั แล้ว บผ ก็ ม ฝากไว้ด้วยว่าคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรครับก็ต้องติดตามเนี่ย ครับคงไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะครับ3 เทปละถามเทปแล้วอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มานะครับเราเจอกันนะครับ เราเจอกันนะครับโทษนะเดี๋ยวมันนี่ ครับผมเสื้อตัวนี้นะครับเก่งมากแต่ว่าเทปนี้น่าจะเลยไปละ งั้นก็เอาอันนี้มาออกก่อนสิ